ก็คือกฎหมายนะครับการบังคับใช้กฎหมายนะครับการอคตินะครับกฎหมายที่มีโทษสูงพวกเราเนี่ยเป็นปัญหาที่คนทำจำงงรวมทั้งในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานคนไทยไม่ทำงานรวมทั้งแรงงานต่างด้าววันนี้ก็ใช้ด้วยความยากลำบากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรือจอดเรือจมขาดรายได้ล้มละลายนะครับปัญหามิติที่3คือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับเพราะต้นทางประมงจอดนะครับต้องแต่น้ำในแม่น้ำจอดเพราะไม่มีทรัพยากรมาป้อนนะครับไม่มีวัตถุดิบมาป้อนโรงงานที่ขนาดใหญ่แรงก็คือนำเข้ามานะครับโรงงานขนาด